วิธีใส่ Play 5 Pro นะครับตัว Hard Drive M.2 นะครับที่ลูกค้ามีอยู่พลิกมาด้านที่ไม่มีโลโก้นะครับดูมันจะมีโลโก้ไม่มีโลโก้ตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับจุดตรงนี้เราก็ค่อยๆดึงขึ้นมาตรงๆนะครับเดี๋ยวมันจะพุดขึ้นมาเลยดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับตรงๆแล้วก็จะมีรูฮาร์ดดิสก์เหมือนเดิมนะครับเราก็ขันน็อตเหมือนเดิมตรงนี้อาจจะไม่ได้โชว์เราก็เอาฮาร์ดดิสก์เราของเก่ามาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับบูทเหมือนเดิมนะครับต้องย้ายบูทเข้ามาที่เดิมแล้วก็ใส่สล็อตสไลด์ลงไปให้ดังกึกเหมือนเดิมแล้วก็ขันน็อตตึงมือพอนะครับเรียบร้อยครับผม